คือก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้สิทธิ์ยับยั้งหรือว่าสิทธิ์วีโต้ก่อนหน้าที่ได้มีร่างเนี่ยจากชาติต่างๆในเรื่องของการให้หยุดยิงทันทีเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมองว่าการเจรจาทางการทูตนั้นยังได้ผลแต่ดูเหมือนว่าล่าสุดนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาอย่างแอนโทนี บลิงเคนให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีมติที่เสนอให้กับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติวันนี้สหรัฐอเมริกาใช้คำว่าต้องมีการเรียกร้องให้มีการหยุดยิงทันทีรวมไปถึงเชื่อมโยงกับการปล่อยตัวประกันด้วยทางด้านของแอนโทนี บลิงเคนบอกว่าแน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยยืนหยัดแล้วก็เคียงข้างอิสราเอลแล้วก็อิสราเอลนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองแต่ว่าขณะเดียวกันวันนี้พลเรือนอยู่ในอันตรายจำเป็นต้องให้ความสำคัญแล้วก็สิ่งที่ต้องสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการปกป้องพลเรือนขณะเดียวกันถ้าเกิดไปดูร่างที่มีการลงมติใหม่เนี่ยนะคะมีการเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการหยุดยิงทันทีและก็ต้องหยุดยิงอย่างต่อเนื่องเพื่อปกป้องพลเรือนจากทุกฝ่ายขณะเดียวกันก็ยังพูดถึงเรื่องของการปล่อยตัวประกันที่วันนี้ยังถูกกลุ่มฮามาสนั้นควบคุมตัวอยู่ทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมองว่าการเจรจาไม่ว่าจะเป็นกาตาร์อียิปต์หรือว่าของกองกำลังอิสราเอลเองก็ตามวันนี้มีข้อตกลงที่เห็นพ้องต้องกันแต่ว่าข้อเสนอบางอย่างกลับกลายเป็นว่ากลุ่มฮามาสนั้นอาจจะยังไม่ยอมรับก็คงจะต้องรอดูว่าหลังจากนี้เนี่ยพอส่งคำร้องเรียนไปแล้วผู้เจรจานั้นจะมีการเจรจาดำเนินการอย่างไรด้วยค่ะครับในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับว่าล่าสุดนั้นเนี่ยก็มีการรายงานถึงผลสำรวจของศูนย์วิจัยนโยบายและการสำรวจปาเลสไตน์นะครับที่ได้ทำการสัมภาษณ์ผู้คนแบบเจอตัวกันเนี่ยนะฮะ750 คนใน75แห่งทั่วฉนวนกาซาซึ่งพบว่าชาวปาเลสไตน์ในกาซานำเสนอภาพมุมมองที่ซับซ้อนเกี่ยวกับกลุ่มฮามาสโดย 62% ของผู้ที่ให้สัมภาษณ์นั้นระบุว่าพวกเขาพอใจกับผลงานของกลุ่มฮามาสในสงครามปัจจุบันซึ่งเพิ่มขึ้นจากเมื่อเดือนธันวาคมโดยความเห็นเดียวกันนี้ได้รับการเห็นด้วยในครั้งนั้นเนี่ยอยู่ 52% นะครับอย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามว่าพวกเขาสนับสนุนพรรคการเมืองใดก็มีคนอยู่น้อยมากในฉนวนกาซาที่บอกว่าพวกเขาจะสนับสนุนพรรคการเมืองของกลุ่มฮามาสโดยมีอยู่ 34%สิ่งที่ระบุว่ายังสนับสนุนซึ่งลดลงจากเดือนธันวาคมตอนนั้นเนี่ย 42%ทางด้าน CNN ก็ไปสอบถามแนวคิดของเรื่องนี้กับทางด้านดร.คาริล ซิกากินักเศรษฐศาสตร์ผู้ทำแบบสำรวจความคิดเห็นซึ่งก็ได้แยกแยะความแตกต่างออกมาบอกว่ากลุ่มฮามาสในฐานะกองกำลังทหารและกลุ่มฮามาสในฐานะอุดมการณ์โดยซิกากิให้เหตุผลที่ผลสำรวจออกมาเป็นแบบนี้ว่าเป็นเพราะว่าตอนนี้ฮามาสกำลังต่อสู้และปกป้องชาวปาเลสไตน์และเพราะว่าผู้คนยังคิดว่าอิสราเอลกำลังก่อความรุนแรงต่อชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาและฮามาสกำลังปกป้องสิ่งนั้นอยู่ซิกากิก็บอกว่าอย่างไรก็ดีการที่ผู้คนพูดว่าใช่และเราชอบมันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะลงคะแนนให้กับกลุ่มฮามาสหากมีการเลือกตั้งและก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาสนับสนุนกลุ่มฮามาสแต่พวกเขาสนับสนุนสิ่งที่ฮามาสกำลังทำอยู่คือพอใจกับสิ่งที่กลุ่มฮามาสเนี่ยทำอยู่เท่านั้นนั่นก็คือการปกป้องปาเลสไตน์นั่นเองครับคุณผู้ชมนะคะไปดูความเคลื่อนไหวนะของสหรัฐอเมริกานะคะที่อาจจะแสดงความวิตกกังวลทั้งเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็เรื่องของการพัฒนาด้านกลาโหมไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซียหรือว่าเกาหลีเหนือเองก็ตามนะคะจากการเปิดเผยของพลเรือเอกจอห์น อาคิโลโนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการอินโดแปซิฟิกสหรัฐซึ่งคนนี้เนี่ยกำลังจะพ้นจากตำแหน่งเขาได้ให้การต่อคณะกรรมาการทหารสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาว่ามี3เรื่องหลักที่สหรัฐอเมริกาจำเป็นต้องกังวลในภูมิภาคนี้ก็คือรัสเซียจีนแล้วก็เกาหลีเหนือแต่ถ้าเกิดว่าไปดูรายประเทศแล้วเนี่ยจะเห็นว่าวันนี้จีนเนี่ยเป็นประเทศเดียวที่มีศักยภาพมีความสามารถไม่ว่าจะเป็นกองทัพปลดแอกประชาชนจีนที่จะเห็นชัดเจนว่ามีการเสริมสร้างทั้งทางบกทางทะเลอากาศอวกาศไซเบอร์ข้อมูลข่าวสารในช่วง3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพจีนมีการเสริมเครื่องบินรบเพิ่มกว่า400 ลำเพิ่มเรือรบ20 ลำคลังแสงขีปนาวุธเพิ่ม2 เท่าหัวรบขีปนาวุธหรือว่านิวเคลียร์เพิ่มขึ้นกว่า2 เท่าด้วยกันทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่านี่คือการเตรียมความพร้อมแล้วก็พลเรือเอกจอห์น อาคิโลโนบอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมในการบุกไต้หวันด้วยแต่มันชัดเจนอย่างหนึ่งว่าวันนี้ต้องยอมรับว่ากองกำลังของจีนมีขีดความสามารถแล้วก็มีการพัฒนานะคะไปได้ไกลมากจึงได้มีการเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกานั้นต้องมีการขยายการประจำการทางทหารโดยพลเรือเอกจอห์น อาคิโลโนบอกว่านี่คือภัยคุกคามในอินโดแปซิฟิกที่มันขยายตัวต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็วมีการเสนอว่าควรที่จะต้องมีการประจำการระบบป้องกันครูซมิสไซล์อาวุธเร็วเหนือเสียงบนเกาะกวมภายในปี 2027 ด้วยค่ะในขณะที่กองทัพอากาศของสหรัฐได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเมื่อวันที่17 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมากองทัพอากาศสหรัฐนั้นได้มีการทดสอบขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงนะครับหรือว่าขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกในมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นครั้งแรก
และเป็นความเคลื่อนไหวที่นักวิเคราะห์บอกว่านี่เป็นการส่งสัญญาณไปยังจีนว่าสหรัฐนั้นกำลังเดินหน้าพัฒนาอาวุธชนิดนี้ที่หลายคนมองว่าที่ผ่านมานั้นจีนเนี่ยครับเหนือกว่าสหรัฐอเมริกาโฆษกของกองทัพอากาศสหรัฐยืนยันนะครับ17 มีนาคมเครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 ลำหนึ่งได้ออกจากฐานทัพอากาศแอนเดอร์สันบนเกาะกวมและยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นต้นแบบนะครับบริเวณไซต์ทดสอบเรแกนในหมู่เกาะมาแชลซึ่งห่างจากเกาะกวมเนี่ย 2,600 กิโลเมตรนะครับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงดังกล่าวมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า AGM-183A เป็นอาวุธตอบสนองความรวดเร็วปล่อยทางอากาศประกอบไปด้วยมอเตอร์จรวดและยานร่อนความเร็วเหนือเสียงสามารถบรรทุกหัวรบแบบธรรมดาได้เอกสารของกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนเมื่อปี 2021 ระบุเนี่ยครับว่าขีปนาวุธดังกล่าวนั้นมีจุดประสงค์เพื่อโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินที่มีมูลค่าสูงและจะต้องรีบดำเนินการในการโจมตีสำหรับยานร่อนความเร็วเหนือเสียงหรือว่าขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนี้เนี่ยครับเดินทางด้วยความเร็วมากกว่า5 มัคหรือว่าประมาณ 6,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ยากต่อการตรวจจับและสกัดกั้นได้ทันเวลารวมถึงยังสามารถเคลื่อนที่และเปลี่ยนระดับความสูงได้ทำให้สามารถหลบเลี่ยงระบบป้องกันขีปนาวุธส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สหรัฐยอมรับนะครับว่าจีนแล้วก็รัสเซียก้าวไปไกลกว่าสหรัฐแล้วในแง่ของการพัฒนาอาวุธความเร็วเหนือเสียงโดยเฉพาะจีนที่ทดสอบอาวุธเร็วเหนือเสียงหรือว่าไฮเปอร์โซนิกเนี่ยครับสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์และหัวรบธรรมดาได้ตั้งแต่ปี 2014 ในขณะที่นายพลของกองทัพอากาศสหรัฐเคยกล่าวเอาไว้เมื่อปี 2021 เนี่ยครับว่าจีนได้ทดสอบอาวุธความเร็วเหนือเสียงเดินทางไปทั่วโลกในขณะที่รัสเซียก็มีขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงและนำมาใช้แล้วนะครับในสงครามยูเครนโดยเฉพาะเนี่ยขีปนาวุธเซอร์คอนนะครับการทดสอบนั้นเนี่ยมีการคาดเดามาก่อนแล้วว่าสหรัฐเนี่ยจะทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเนี่ยครับในมหาสมุทรแปซิฟิกเมื่อเครื่องบิน B-52 เดินทางมาถึงเกาะกวมเพื่อเตรียมการฝึกทำความคุ้นเคยกับอาวุธความเร็วเหนือเสียงแต่ว่าเครกซิงเกิลตันนะครับเจ้าหน้าที่อาวุโสประจำมูลนิธิเพื่อการป้องกันประชาธิปไตยก็บอกว่าการทดสอบนี้เนี่ยมีจุดมุ่งหมายเป็นการส่งข้อความที่ชัดเจนไปยังจีนกล่าวก็คือว่าสหรัฐนั้นเนี่ยยังแน่วแน่ในการเสริมจุดยืนทางยุทธศาสตร์ของตนในแปซิฟิกแม้จะอยู่ท่ามกลางความท้าทายระดับโลกก็ตามแล้วก็เป็นการบอกเนี่ยนะครับว่าสหรัฐนั้นไม่ได้เป็นแค่ผู้สังเกตการณ์แต่ว่าจะเป็นผู้เล่นรายหนึ่งเหมือนกันในอาวุธชนิดนี้นะครับซึ่งกองทัพอากาศนั้นไม่ได้ระบุนะครับว่าผลของการทดสอบในครั้งนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับประเด็นเรื่องของสหรัฐอเมริกานะคะนอกจากจะเป็นเรื่องของอาวุธแล้วเนี่ยอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนกำลังจับตามองก็คือโดนัลด์ทรัมป์นะคะแม้ว่าจะชัดเจนอยู่แล้วว่าเขากำลังจะเป็นผู้ท้าชิงผู้นำคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาที่จะมีการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้แต่ดูเหมือนว่าเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์นั้นอาจจะไม่ง่ายหลังจากที่ผู้พิพากษาอาร์เธอร์แอนกอรอนตัดสินให้โดนัลด์ทรัมป์กับจำเลยเนี่ยชำระเงินจำนวน$464 ล้านสหรัฐพร้อมดอกเบี้ยจากฐานความผิดแจ้งมูลค่าทรัพย์สินของตัวเองไม่ตรงกับความจริงเพื่อหลอกลวงสถาบันการเงินและก็บริษัทประกันมีการกำหนดเงื่อนไขว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยต้องหาหลักทรัพย์มาค้ำประกันค่าปรับให้ได้ก่อนจึงจะสามารถยื่นอุทธรณ์คดีต่อไปได้แล้วก็มีการเปิดเผยว่าทีมทนายความของเขาเนี่ยพยายามติดต่อบริษัทกว่า30 แห่งแต่ไม่ประสบความสำเร็จถ้าท้ายที่สุดแล้วโดนัลด์ทรัมป์ไม่สามารถจ่ายค่าปรับได้เนี่ยเขาอาจจะต้องถูกอายัดทรัพย์เพื่อชดใช้หนี้แทนและก็ล่าสุดนี้นะคะสำนักงานอัยการนิวยอร์กยื่นคำสั่งต่อศาลสำนักงานเสมียนศาลเขตเวสต์เชสเตอร์เคานตี้เป็นสัญญาณแรกว่าทางการนิวยอร์กเนี่ยกำลังเตรียมการในการอายัดทรัพย์ของโดนัลด์ทรัมป์ถ้าเขาไม่สามารถหาหลักทรัพย์มาค้ำประกันได้จริงๆแล้วก็การที่เขาไม่สามารถหาหลักทรัพย์หรือว่าคนค้ำประกันได้ตรงนี้แหละอาจจะกระทบภาพลักษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์เป็นอย่างมากทั้งเรื่องของการหาเสียงลงสมัครเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาเพราะว่าณวันนี้เองเขาก็กำลังระดมทุนในการสู้คดีความอื่นๆด้วยค่ะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ